มิ้นพ่อขอโทษนะที่พ่อเคยโกหกมิ้นแล้วไม่สนใจฟังมิ้นอย่างที่ควรจะเป็นพ่อไม่ต้องขอโทษมิ้นหรอกนะจริงๆแล้วมิ้นต่างหากที่ต้องขอโทษพ่อหนูก็แค่อยากให้พ่อรักหนูมากๆแค่นั้นเองแต่ว่าตอนนี้หนูรู้แล้วนะว่าพ่อรักหนูมากขนาดไหนน้าก็รักมิ้นนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกันแต่เราก็คือครอบครัวเดียวกันเพราะว่าความรักอ่ะคือสิ่งที่สร้างครอบครัวเราไงมินก็อยากจะขอโทษแม่กับลูกขุนด้วยอ่ะที่ผ่านมามินรักแม่แล้วก็รักขุนมากๆด้วยถ้างั้นพี่มินต้องให้ลูกขุนนอนด้วยแล้วต้องเตะบอลกับลูกขุนด้วย